ทำใจให้ดียอมนะว่าไปเข้ามาเห็นไหมฟ้าผ่านนะครับนี่ครับผมทำหมดแล้วครับมาถึงหลวงพ่อบ้านผมแย่บาง ถนนถล่มนะฮะ